สวัสดีครัสวัสดีบครัสวัสดีค่ะบยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel แฟนบอยทุกคนนี่คือพาร์ทรีแคปของ ยังไงสิ To Date ใน EP ที่9ซึ่งพาร์ทรีแคปสิ่งที่เราต้องทำคือการอวยตัวเองว่าเก่งมากเก่งเชิญเปิดตบค่ะมือเชิญเปิดตบมือพร้อมทั้งรางวัลคนเก่งทางด้านนี้ค่ะปองเชิญเลย ปิ๊งปองแบบคุณหมอเหรอปิ๊งปอืองมอ่ะเราก็มาถูกทางอยากจะถามจังเลยว่ามียากกว่านี้ไหมคะ อือีกแล้วมเหรอ อืมเออ อีกแล้วเหรอแต่เราก็เดามาจนแบบทุกทฤษมันก็คือฎีเหมือนกันมันก็มาแล้วเหมือนกับเรียกว่าเหมือนกับมันทายผลลัพธ์ถูกอะว่าหมอพุธนะแล้วก็ยายหลานนะแต่คือเราก็ยังเหมือนกับว่าตรงเส้นระหว่างทางที่เขามาเฉลยวันเนี้ยว่ามีการเชื่อมโยงกันของยาเสพติดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราไม่ได้ไปลึกอืถึงขนาดนั้นมไงเราแบบเราเดาผลลัพธ์คือส่วนตัวเลยนะถ้าสมมุติว่าไม่มีซีนที่ไปตรวจในห้องดับจิตว่าไม่มีศพอยู่อ่ะอืมแล้วมาสุดท้ายเลยตอนนี้เราเห็นเยายหลานเดินออกมันมานะ มันจะว้าวซ่ามันเราจะช็จะว้าวอกกว่านี้เออพอว้าวเสร็จปุ๊บตัดจบไปเลยโอ้โหนี่มันจะแบบอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าส่วนตัวนะเออคือเราว่าใช่มันจะมีบางลูกที่รู้สึกว่าแบบเท่ได้อีกนึกออกไหม เออคือวันนี้พอแบบเนี้ยเราว่าลูกลูกพอมันเหมือนแบบลูกเทพเฉลมันเยอะยมาแล้วอ่ะอืเออมอืใช่มพอถึงเวลาแล้วเปิดตัวมามันก็เลยแบบเราว่าวันเนี้ยนิดนึงมันมีลูกเทพเยอะแล้วก็ลูกที่น่าเสียดายเยอะเหมือนกันอืมลูกเทพเช่นไม่ได้แบบว่าหมอพุธเดินออกไปแล้วการ์ดเสียบอะไรเงี้ยมันแบบเนี่แหละออเออใช่ใช่หลายๆอันมันแบบมันไม่ใช่ว่ามันไม่ได้ดีไม่เอาใหม่ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้ไม่ดีนะแต่ว่าเอถ้าอมันอย่างมันจะถ้าเป็นแบบถูกใจที่เราคิดพวกเรามันจะถูกใจมันจะมากกว่า ทิ้งลูกเทพไว้ได้เมากขึ้นอออะไรอย่างนี้เออเออเออจริงอันนี้คือดูเหมือนแบบเฉลยอ่ะคือเริ่มอันนี้แต่อีปลดล็อกจนพีนี้เฉลยสุดท้ายแหละหมดเลยเนอะเออก็อีพีหน้าก็จะเอนดิ้งให้รู้เลยว่าตกลงสุดท้ายจะจบแบบไหนไงอืมอืมเจเลือกใครฮะ เจจะเลือกใครเจไม่เลือกนะคืออืทีมนี้ทีนี้มันก็กลายเป็นว่าเจเองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกตัวคอตกอล่าถูกไหมใช่แต่ว่าเก็บไว้เป็นคนสุดท้ายไม่แต่เท่าที่ดูเหมือนปตกไม่ได้ต้องการจะเอาชีวิตเจนะแต่ส่งแต่เหสูตรเอามือนให้เจแดงมานะแต่เหมือนให้เจเลือกว่าจะช่วยใครเท่านั้นเองคือทีเนี้ยฉันน่ะกำลังแบบเก็บไม่ละเอียดเองว่าตอนที่มันขึ้นคำว่าชูดอืมมันคือตัวคอตกอเขาฉายภาพซ้ำของเพื่อนให้เจเห็นใช่ไหมตอใช่นนี้ที่เราใช่ที่เราดูใช่แสดงว่าที่เราดูกันไปแล้ว ชูดของเจเนี่ยคือกำลังจะบีบให้เจบอกว่าฉันรู้ทุกอย่างหรือเปล่า เข้าใจแบบนั้นเหมือนกัน คือเจเป็นคนที่ปิดเรื่องของเพื่อนเอาไว้อ่ะคือรู้เบื้องหลังแต่ไม่บอกใครก็เลยอืมทำให้มีผลทำให้ยายหลานเนี่ยต้องนู่นมาถึงนี่นั่นจุดนั้นใช่อ่าทีนี้ส่วนแดก็คือให้มึงเลือกถูกป่ะแดคือสั่งให้เลือกพอขึ้นแดปุ๊บมันกลายเป็นว่าเหมือนกับสั่งให้เลือกใช่ไหมอืมวันนั้นปะถูกอืมอืมนี่แหละก็อยู่ที่ว่านั่นก็คือชูดแดของเจถูกเพราะฉะนั้นฉันก็เลยเอเดาอว่าคตกไม่ได้ต้องการจะฆ่าเจแต่เหมืเราอนแค่เราบอกว่าอืมเราดูบนเจตนาแล้วกันถ้าเราดูตั้งแต่อีพีแรกๆอ่ะเจเป็นคนเดียวที่แทบจะไม่อะไรไม่กับปุยทำร้ายใครฝ้ายอือืมมไม่เป็น เมนหลักอ่ะ indirect อ่ะเราดูโจทย์แล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเป็นคนเดียวที่มันไม่มีความปรารถนาร้ายกับใครเลยอ่าแล้วโดยเฉพาะกับปุยฝ้ายก็เห็นมาแล้วว่าที่อะไรต่ออะไรก็เอาแดกมาจนกระทั่งถึงส่งถึงเทียนจนกระทั่ง โอเคการเผลอไปมีอะไรด้วยเหตุผลเดียวคือมันทั้งสองก็ไม่ได้ฝ่ายเริ่มไม่ใช่อืมถ้าจำไม่ผิดคือเจไม่ได้เป็นคนเริ่มด้วยปุยอืมฝ้ายเป็นคนเริ่มอือืมเพราะฉะมนั้นนะไอ้ความใดๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็จะน้อยลงไปกว่าน้อยลงไปถ้าเทียบแล้วกับน้ำหนักหรือจริงๆแล้ว last boss จริงๆปุยฝ้ายเป็นคนบอกให้จัดการทั้งหมดก็ได้
อืมเนื่องจากเห็นไหมล่ะคนที่ข่มขืนปุยฝ้ายเอ่ยใดๆเอ่ยมันก็เป็นดีกรีที่จะต้องโดนหนักขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้ไงคือมันก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะตัวของถ้าไล่จากนี้นะพตกคือหมอพุทธอืมแรงจูงใจคือแก้แค้นแทนแฟนเป็นฝ่ายถูกอืมความเชื่อมโยงกับซองแจคือเป็นผู้ที่ก็คือเป็นหมอเลสมรู้วอ่ะเป็นหมอที่เอาสมรู้เอาสารเอาพวกตั้งต้นมาสารขายตั้งต้นยาเสพติดไปขายอืถูกไหมมอืมตอนนี้ยังแอบคิดอยู่เหมือนกันว่าเออหมอพุทธอะโดนจูงจมูกหรือเปล่าโดยคือคืออย่างนี้โดยยายหลานตอบเลยว่าใช่คิดว่าใช่แสดงว่ามาคบกับหมอพุทธหลังจากที่คบกับแชมป์ถูกไหมถูกครบซ้อนใช่ครบแชมป์ก่อนแล้วมาซ้อนกับหมอพุทธ คือไทำลายอย่างนี้หมอพุทธเนี่ยอย่างที่เขาบอกเลยว่าเก็บตัวเงียบๆแสดงว่าหมอพุทธอ่ะจะต้องเป็นคนที่แบบมีอะไรหรือไม่ก็ที่เก็บตัวเงียบๆเพราะว่าตัวเองอะทุจริตในองค์กรด้วยการเอาสารเคมีที่เป็นสารตั้งต้นยาเสพติดเนี่ยไปค้าขายผิดกฎหมายกับซองแจอ๋อมีแวร์เฮาส์อันนั้นคือหมอพุทธในช่วงแรกนะก็เลยดูเก็บตัวแล้วก็เงียบถูกไหมแล้วก็พอมีเยหลานเนี่ยที่เข้ามารักษาซึมเศร้าคือเยหลานเนี่ยเป็นแฟนกับแชมป์แต่ว่า อยู่ในกลุ่มเนี้ยก็คือเพื่อนชั่วแล้วก็อาจจะถูกแบบแชมป์นู่นแบบคือแชมป์ก็ไม่ดีอะถูกปะล่ะแชมป์ก็ไปคบซ้อนหรือว่าไปแบบกับเชอรีรับหลังเยลาดเหมือนกันถูกไหมแล้วก็มีเรื่องของการที่ต้องทำแท้งหรือเปล่าคือไม่รู้ว่าทำแท้งอะเกิดขึ้นก่อนหรือเกิดขึ้นหลังจากที่คบกับหมอพุธแล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือเยลาดนะต้องมารักษาซึมเศร้าที่นี่อาจจะได้เจออืกับหมอพุธมแล้วก็ได้ทำให้หมอพุธรู้สึกสดใสมากขึ้นอ่าเข้าอ่าใจ แต่ ทีเนี้ยพอมันเราก็ไม่รู้ว่าจุดไหนที่มันทำให้สุดท้ายแล้วสองคนเนี้ยวางแผนที่จะฆ่าเพื่อนทั้งแก๊งถูกไหมอืมคือจุดไหนที่เป็นทริกเกอร์ที่แบบกูจะล้างแค้นนึกออกปะแสดงว่าทฤษฎีที่บอกว่าลูกเป็นลูกของหมอพุทธอาจจะไม่ใช่แหละถ้าอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วว่าป้าว่าไม่จุดที่มันมีใครรู้เพราะว่าจากวันที่ไปทำแท้งถึงวันที่จะมาที่มาจัดปาร์ตี้ที่เริ่มเหตุการณ์อ่ะมันประมาณปีหนึ่งถูกไหมล่ะถูกใช่เพเราราะว่าถ้าเลยไม่รู้ว่าบอกว่าจุดไหนคือจุดทริกเกอถ้าร์อ่ะบอกว่ายายหลานมารักษาซึมเศร้าแล้วมาเจอหมอพุทธแสดงว่าอืมแต่ยายหลานอ่ะอาจจะเป็นซึมเศร้าจากการที่ทำแท้งถูกไหมทำแท้งใช่คิดเพราะว่าฉะนั้นลูกอ่ะต้องไม่ใช่ของหมอพุทธต้องเป็นอืม ของแชมป์ไม่แชมป์ก็เจอ่าถูกหรืออีกคนหนึ่งหรือเปล่าอ๋อไม่พอต้นใช่สิกล้าก็พอต้นกล้าก็ทำเหมือนยายต้ากันถูกไหมล่ะต้าเออตาไมาใช่ต้นกล้าตาก็ข่มขืนนี่ถูกไหมล่ะใช่อืม ต้นกล้าขายคลิปอืมคือตอนเมื่อกี้มานั่งคิดว่าอ้าวแล้วถ้าสมมุติว่ามาเจอกับหมอพุธหลังจากที่คบกับแชมป์แล้วเนี่ยนางจะฆ่าแชมป์ไปทำไมเนี่ยก็ในแชมป์อาจจะแบบก็แชมป์เป็นคนสั่งให้ไปทำแท้งปะใช่เออแต่นางก็ก็คือคงแค้นน่ะแค้นจนกระทั่งได้มาเจอหมอพุธพอได้มาเจอหมอพุธเหมือนกับคนที่มันศีลเสมอมาเจอกันน่ะ อืมอืมเพราะดูแล้วว่าไซเขาดูแล้วไซโคติกทั้งคู่ดูจากสายตาที่เยหล่าเล่นตอนสุดท้ายอ่ะโหโหอืมอืมดมากนะอืมรับรู้ได้เลยว่าคือแรงแค้นแล้วฆ่าคนได้อืมอืมอืมตอนแรกแอบคิดไปถึงขนาดที่ว่าเอ่ตัวแชมป์กับตัวครอบครัวของแชมป์เลยพ่อเนี่ยอืมก็คือค้าขายพวกแบบยาเสพติด คือแล้วก็ให้ยายหลานน่ะอืมมายายหลานมาคบกับพุทธเนี่ยอ่เพื่อที่จะาหาสารตั้งต้นหานู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยคือเลยเป็นจุดที่แอบงงอยู่เพราะว่าแชมป์นี่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดของซองแจหมอพุทธอืมเป็นคนจัดสารตั้งต้นไปให้ผลิตยาเสพติดอืแชมป์เป็นมลูกค้าซองแจคือมันดูแบบเฮ้ยมันอยู่หมอพุทธกับแชมป์มันอยู่วงเดียวกันอ่ะ อืมคือมันอาจจะพลิกอีกทีก่อนส่งท้ายก็ได้นะเพราะว่าความรู้สึกคือถ้าเกิดสมมติว่าหมอซองแจแล้วก็แชมป์นึกออกไหมว่าไอ้เป็นวงเชื่อมเดียวกันรีเลทกันอ่ะ
มันมีความขาดกันอยู่ช่วงหนึ่งระหว่างหมอกับแชมป์อืมที่มันจะขาดกันอยู่แต่ถ้าหมอกับซองแจเป็นไปได้ถูกไหมอ่แต่เพียงาแต่มันจะเป็นวงสามเหลี่ยมอย่างนี้แทนที่จะมันจะกลมเข้าหากันแต่มันเป็นสามเหลี่ยมอะต้องแจกซึ่งจะเป็นลูกน้องพ่อไงก็ไม่แน่ไงเพราะไม่งั้นมาตำรวจจะสั่งไม่ได้ไงอีผู้กำอะไรนะอืมอีซองแจชื่ออะไรนะน่าจะเป็นเอเย่นปะแล้วก็คือต้องเป็น ตัวบ้านแชมป์ไอ้ปะนี่ถ้าถามว่านั่นมามันอาจจะเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นเป็นพ่อค้าเป็นพ่อค้าแต่อ่าในบรรดานะตรงนั้นก็คือในบรรดานักการเมืองกับตำรวจรับสินบนอืม เออมันถึงจะลูปอย่างนี้ดูแล้วมันเมคเซนส์อีกหน่อยเพราะว่าอืตำรวจก็ดูมเทคคือพ่อของใช่ไหมพ่อพ่อแชมป์สั่งตำรวจก็เทคแอคเออชั่นกับถูแต่ก ละว่าผู้กองแรงมากนะถูกใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเริ่มเห็นภาพชัดมากกว่าในความรู้สึกเจ๋งนะในเคสอืของตำรวจกับมกับตรงเนี้ยเรามองวิธีง่ายที่สุดคืออย่างเก่งมีส่วนได้เสียคือการรับสินบนอืมนั่นแสอืมดงว่าอืมนั่นแสดงว่าตัวของหมอกับแชมป์เนี่ยอาจจะไม่ได้มีความผูกพันอะไรกันเพราะฉะนั้นถูกไม่แคร์หรอกที่ฉันจะยิงอันนี้ทิ้งถูกอืมหรือจริงใช่แล้วเขาชอบกันอุ้ยว้าวอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งค่ะจริงเขานะคะอ๋ออ๋อเขาสาเขาสาร่วมเฟรมเดียวกันแล้วนะโมเมนต์เหรอ โดยการโมอย่างนี้เมนต์ ด้วยนะคะ เชอรี่บอกหนูก็อยู่ค่ะ ให้หนูไปจากที่นี่เถอะค่ะ อ่แหมาแต่ว่าถึงจะร่วมเฟรมกันแป๊บเดียวก็ไม่หวานเท่าอะไรตำรวจ โอ้ยเดี๋ยวค่อยคุยอันนั้นรำคาญพูดตามตรงเออตลอดเวลาไม่หยุดเลยคืออยู่คืออย่างนั้นอยู่อย่างคือนั้น คือจริงๆแบบว่ามึงช่วยเกลี่ยวิธีก่อนได้ไหมเข้าใจนะว่าอยากหวานแต่แบบหวานมีขอบมีเขตมีกลิ่นนิดนึงเฮ้อะเราว่าส่วนตัวเราว่าวันนี้ให้ไทม์ไลน์ตรงนั้นอะเยอะแล้วก็บางจังหวะมันแอบจังหวัดนรกเหมือนกันเนาะเออคือเราไม่รู้ว่าเขาอันนี้ส่วนตัวเลยนะไม่รู้ว่าเขามีสัดส่วนของซีนที่คิดเอาหรือเปล่าไว้อะอืมว่าแบบเอ้ยอาจจะต้องแบบมีหวานสัก40%อะไรแบบเนี้ยเลยพยายามหาจุดที่จะใส่เข้าไปอะไรแบบเนี้ยแล้วมันไม่มันก็เลยเวิร์กอะดูแบบคือส่วนตัวเราคือเขามองว่าหวานแรกอาจจะได้มาที่เรารู้สึกว่าตอนเล่นแล้วจูงเขินมากๆอะอันนั้นอะชอเอบอเลยอืม ชอบแบบแต่พอ เอางี้ไม่ได้ติดกับฉากหวานแต่เรารู้สึกว่าการใส่บทมาแล้วพูดยับทเดิมดเยียดอะซ้ำๆอ่ะมันยัจังหวะดเยียดมันไม่ได้คือสถานคือการณ์นี่ว่ะอืเอาไหมมแล้วพูดเหมือนเดิมซ้ำๆคือผมของคุณของผมอยู่อย่างนั้นน่ะนึกออกปะอืมคือเหมือนกับ ถูก มันไม่ได้มีบทใหม่ๆหรือความหวานใหม่ๆมาแบบมาให้ถูก เรารู้สึกมันมากขึ้นเป็นการแย่อะไรเงี้ยแต่ว่ากันหรืออะไรกันก็จะรู้สึกเออดีขึ้นเออแต่นี่อืมคือแบบผมคุณของผมอัลฟาโซฟีเอสใส่วนอยู่นั้นน่ะมันไม่ได้ช่วย อย่าอย่างเช่นทีมสืบสวนกำลังโอ้โหหาแผนที่คุณน่าเครียดเลยโทรหากันปึ้งคิดถึหวานตันงอ่ะอีฝั่งนู้นก็ว่าเอ้ยกำลังจะเนี่ยเจกำลังแย่แล้วเนี่ยกำลังจะไปแล้วแต่แบบก็ยังหวานอยู่อย่างนั้นอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยดู อืเอียงมว่ะเนี่ยเอียงว่ะเรากำลังร่วมอยู่กับเอเราคือเรามันจะกำลังไปลุ้นกับแล้วไหมซีนเพราะแดอ่ะมันมาไอซองมาแล้วเออเออใดแล้วเจๆมาแล้หายไปแล้ววแล้วน้องอะไรมึงอย่าค่ะงเงี้ยเรื่องของเรื่องคือน้องมึงค่ะใช่สารวัตรข้าบินก็ยังไม่แบบโอ้โหใส่เอเกียร์หเขายังมาแล้วเอรีบไปอได้แล้วอะไรอย่างงี้ไม่ใช่แบบยังแบบมันดูชื่ออยู่ขับรถมืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบนิดนึงอืม สำหรับส่วนตัวนะอืมก็ก็คิดเหมือนกันว่าบางทีจังหวะมันไม่ได้แล้วก็หวานซ้ำหวานหมดเดิมหวานมาอืผมมของคุณก๊อปปี้เพของผมจก๊อปปี้เพจอ่ะอืมประมาณนั้นแต่ว่าโดยรวมหมายถึงว่าอันนี้ก็คืออาจจะเป็นแบบด้วยเรื่องบทหรือเรื่องของการอืเกลี่ยเกลี่มยฟุตแหละหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่ว่าถามว่าการแสดงโอเคไหมโอเคมากใช่มากคือเอ้ยเชื่อ เชื่อ เชื่อเลยว่ารักกันจริง อุ้ย รักกันจนหมอหมอจีบไม่ได้ก็ใช้การเข้าร่วมด้วยกัน เออ แซวง่ายกว่าซะเลย อย่างนี้ง่ายก เว่าออ
หมอจีบไม่ติดก็อ่ะเชียร์ซะหยอดซะแกจริงล้งซะถูกอืมก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วว่าเขาจะพาแบบบทไปเอในไฟนออลจะพาอะไรจะไปบ้างอย่างแน่ๆคือต้องพาเจอะไปเลือกหรือไม่เลือกหรือจะเกิเอดอะไรขึ้นอกับเจถูกไหมมันเดาวตอนจบไม่ได้เลยนะอืมใช่อืมคือพอมันนี่คือเฉลยได้เสน่ห์อย่างอันเนี้ยเราว่าสิ่งที่วางบทมาดีอีกอันหนึงก็คือกูเฉลยสิ่งที่มึงคิดว่ามึงเจ๋งแล้วใน EP 9แล้ว EP 10มึงเอาไงอะแบเองค์ค่ะ อืม คือตอนนี่ไงเนี้ยเราจะไหนบอกนี่เอิดไงเออไม่เก่งไม่เดี๋ยวเรานักใช่ไหมเราจะอืมมี strategy ใหม่ตอนต้นคลิปหน้าอีกเชื่อเถอะเอาเหรอเออเชื่อเถอะก็เราต้องคือพอเอิดให้ครบเป็นอย่างเงี้ย10 EPค่ะพอเป็นอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าแบบเออแล้วยังไงกูวะ กูคิดสุดเนี่ยกูคิดสุดแล้วเอแล้วเพราะมันอต้องเฉลยยังไงต่อแล้วจบไงโอเอเคอย่างเก่งออย่างเก่งหมอก็โดนจับไปโดนอืมคุณตำรวจจัดการหรือยิงเลยหรือเอะไรอย่างนี้ออใดๆเดี๋ยวมีตัวเริ่มต้นเดี๋ยวเราจะเอิดได้อีกรอบหนึ่งใจเย็นๆก่อนขอเอิดนัตั้งตัวก่อนกนี่ก็เอิดแล้วก็ทายสิจ้าว่า EP สุดท้ายใครจะอยู่ใครจะไปนี่ ขอตั้งตัวก่อนส่วนตัวมองว่าเจรอดแล้วก็4 คนอะระเบิดไปกับบ้านจเดี๋ริงยวมันต้องมีบาระเบิดใช่ใช่มันถูกต้องมีซีน่านเผากระสนใจท่อมมันต้องน่าเผากระท่อมสนใจเกิดขึ้นเพราะว่าเจอยู่นอกชานบ้านแค่ว่าเจอาจจะรอด อืมถ้าเจแต่ก็ต้องไม่รอดเนี่ยโดนแรงระเบิดอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็กระเด็นอู้อย่างเงี้ยเหรอใช่ที่เหลือไก่ย่างถูกเผาเธอเพราะว่าถ้าเจไม่รอดเนี่ยเจดนี่คือไปไม่เป็นใช่แล้วนะใช่เพราะว่าเขาต้องมีซีนหวานกันตอนจบเพราะฉะนั้นเจดจะต้องไม่เสียใจเพราะฉะนั้นเจอ่าต้องรอดใช่คือถ้าจะจบหวานเจต้องรอด จะเออจบขมเหรเพอราะว่าถ้าเป็นไปไม่ได้เหรอ เจไม่รอดแล้วยังจะไปหวานอีกตีนะคะ อย่าพูดนะคะ ฉันมีโอกาสลุ้นสูงมากเลยนะคะ มีโอกาสเกิดใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ โอ้พี่น้องเหลือกันอยู่2 คนแล้วถ้าน้องไม่รอดแล้วพี่ยังจะไปหวานอีกตีนะคะไม่ก็คือน้องก็ไม่รอดค่ะแต่พี่ต้อง move on ไงคะอ๋อเหรออ๋อไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เห็นเหมือนเจ๊จุกคิดว่าเจอ่ะจะต้องรอดด้วยสาเหตุนี้ด้วยเอคือคิดว่าอเขาต้องหวานกันเจน่าจะรอดแต่แล้วก็สี่ให้เจมาคนนั้นอ่ะมองบนอืมส่วน4 คนนั้นป้าว่าไปหมดอืมคือแชมป์กับมันก็เป็นเชอรีนเองก็ทางออกที่ดีที่สุดแล้วเนาะต้องรับกรรมในสิ่งที่เคยทำในอดีตเหมือนกับโอ้ที่เพื่อนๆโดน อืมใช่แล้วก็แล้วก็หมอกับตัวเยหลานเนี่ยก็เป็นคอตกเนาะกับผู้ใช่บงการก็ตามนั้นก็ตุยไปอืมแล้วพ่อแล้วแชมป์ก็โดนจับไปโดนเปิดโปงอะไรก็พ่อว่าไปแชมป์และสารตำรวจวัตรหัวหน้าตำรวจก็โดนไปโอ้แฮปอ่าปี้เอนดิ้งอันนี้คือการคาดเดาจบแบบแบบเจบแบร็วบว่าอืมๆโดยที่ละครเรายังไม่ได้คุณธรรม ดูไอ้นี้นะเรายังไม่ได้ดูไอ้นี้เลยนะเรายังไม่รู้ถึง ตัวอย่าง next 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 EP นะ episode จ๊ะ เอิดใครจะรู้เอิดได้เห็นไหมล่ะแป๊บนึงก็เอิดแล้วเห็นไหมล่ะอืมแต่ขอก็เวลาเรียบเรียงก่อนส่วนใหญ่แล้วคดีต่างๆที่ผ่านมามันเฉลย EP นี้หมดแล้วไงเฉลยอืมแล้ววิธีว่าการรู้ได้ยังไงว่าเลือกอะไรอะไรอ๋ออย่างเงี้ยเฉลยหมดแล้ววิธีการฉันยังติดใจอยู่ฉันยังติดใจวิธีการที่การเขียนโน้ตแล้วทิ้งสมุดไปที่โต๊ะอยู่เอฉันข้องใจอส่วนตัวชอบเพราะรู้สึกว่ามันดูมีความเป็นความจงใจของคอตกต่อเนื่องเพราะคอตกต่อเนื่องสิ่งที่เขามักจะต้องการคือเย้ยว่าตามมาดิทิ้งไว้คือถ้าป้าพูดแบบมักจะทิ้งแบบเนี้ยอืมเข้าเข้าใจได้เข้าใจได้เอออืม แต่ตอนแรกมันนั่งคิดว่าจะทิ้งไว้ทำไมให้รู้ว่าเป็นคืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะสมมุตินะอันนี้ส่วนตัวอันนี้ก็แอบคือฉากนั้นนะชอบไปแล้ว80แต่เหมือนกับจะมีจุดบางจุดที่รู้สึกแบบไม่น่าเลยคือหนึ่งนะชอบที่มีการทิ้งสมุดโน้ตเกิดขึ้นแล้วก็มีการเปิดดูแล้วรู้ว่าเฮ้ยหมอพุธเป็นฆาตกรเพอรู้สึกว่าตัวหมอพุธอะที่มันไปอะมันจงใจให้คนรู้แหละแล้วก็ตามมาดิอืมกูนี่แหละฆาตกรกูเฉลยเลยแต่ด้านมีพยาบาลเดินเข้ามาแล้วเอาเอกสารสารเคมีทำสต็อกเข้ามาเลยแบบ เอาเอเอาออินโฟเมชันเข้ามาให้ไงเป็นเฉลมันเลยแบบยเรื่องสารเคมีไม่มันเลยแบบแล้วมันเอานึกออกปะมันไม่เท่ทั้งนั้นที่แล้วอ่ะเออ
มันไม่เท่แล้วคือมันเท่ไปแล้วอ่ะแล้วพอมีฉากนั้นเข้ามาแบบเอาลูคือมันก มันแอบมันแอบรู้สึกว่าหนึ่งคือมันเอกสาแอบแปลกรพวกเนี้ยมันแปลกเพราะว่ามันอย่างเช่นเอกสารไม้ต้องหมอเซ็นคำถามคือเอกสารอะไรซึ่งแบบมันนอน relevant มากอ่ะแล้วสไม่แล้วมันองคือในแปลกอีกอกรณีที่หมย่างหนึ่งอลาออกไปเสร็จแล้วข้อมูลใช่พวกนี้อินโฟมันถูกกระจายมันก็ต้องถูกอินฟอร์มไปว่าโอเคถ้าหน้าตรงนั้นมามันต้องมีอะไรใหม่ยังไงหรือว่าอืมถ้าหมอหนีไปแล้วพยาบาลมาเอาตามเอกสารเข้ามาให้เซ็นจะ อืม make อัน sense เนี้ยจะ มากกว่า make sense อืมถูกเพราะตอแล้วอีกอย่างนแรกบอกหนึ่งคือ ว่าหมอลาออกแต่เพยาบาลคออนแรกเป็นคนบอกนะว่าหมออืมลาออกนะเออแต่พยาบาลคนที่สองเข้ามาอ้าวคุณหมอไม่รู้ไปไหนคะแล้วคือเเป็นพยาบาลมันออขีดงงนะดำทั้งคู่ด้วยนะพยาบาลคือไม่ใช่ผู้ช่วยด้วยนะ พยาบาลตัวจริงเออแล้วก็เรารู้สึกว่าคนที่มันทำอะไรอย่างเงี้ยคนที่เป็นระดับบริหารนะอยู่จากห้องทำงานเนาะแบบน่าจะมีตำแหน่งใหญ่โตอืแหละก็ทุจริตเกี่ยวมกับสต็อกของเหล่าเนี้ยพยาบาลที่จะทะเลอะทะล่าเข้ามาไม่น่าจะเป็นคนที่แบบยืนแบ๊วใส่อ่ะอืมมันน่าจะเป็นตัวลูกปิ๊งอ่ะตัวลูกสมุนจะต้องมีน่ะนึกออกปะจะต้องมีแบบว่าฉันใช้สายตาสมรู้แล้วก็อะไรได้สมรู้ร่วมอ่ะคิดอ่ะนึกออกปะน่าจะเป็นเอพยาบาลที่อสมรู้ร่วมคิดกันอ่ะไม่ใช่พยาบาลแบ๊วใส่ที่เดินมาแบบงงๆอองๆเข้ามาเอออันเนี้ยอันนี้เห็นด้วยพอเป็นแบบนี้เราก็เลยรู้เลยว่าหน้าที่ของพยาบาลคนที่สองมาเพื่อที่จะเฉลยเรื่องสต็อกสารใช่เคมีเท่ามาเพื่อ นั้นเองเฉลยใส่ก็แบบเอารู้ปะเออเอออะไรเงี้ยคือลูกเทพมาพุ่งแล้วก็เอาอะไรเงี้ยนิดนึงอ่ะก็เลยเรารู้สึกว่าไดนามิกมันไปประมาณมันประหลา80ดอืมอืมมันกำลังไปดีแล้วนะแล้วมันสะดุดจึ๊กกึกแล้วก็ตาแล้วแล้วมทางหน่อยแล้วก็เออเร่งเครื่องใหม่วู้แล้วก็กึกเอออยู่อย่างใช่นั้นนะวันเนี้ยเออหลายมันก็ๆซีนเนี่ยเป็นท่านี้อืมอีกนิดหนึ่งถ้ามีโอกาสแบบเรื่องหน้าๆเนาะใช่แต่ถ้ามีโอกาสเลื่อนหน้าก็ขอยากกว่านี้นะคะอืมอันนี้ก็ ก็ยาอันนี้ก็ขอ หมอซุง ซิงมาหมอซุงซิงมาอีพีแรกแล้วมาอีพีหนึ่งตอนท้ายๆเลย ถูเอกต้องอโอ้ยแต่ซุงซิงเล่นซุงซิงกับยายหลาเล่นเลิศเนาะเออจังหวะที่รักเขาไม่เลือกอ่ะอืมและเย่หลานออกแล้วนางมาคือแบบโอ้โหเออเดินตามแล้วนางใส่มาคือแบบชุดแต่งงานกันมาเนาะใช่แล้วป้าชอบฉากนะคือฉากทุกอย่างมันดูสมมาตรไปหมดเสาบันไดคนสองคนนั่งแล้วออกมาจากเซ็นเตอร์สเตจตลอดเวลาอืมแบบบล็อกเก๋กิ้งสวยบล็อกกิ้งสวยบล็อกกิ้งดีเออืมออืมกิ้งดีเลยอันนี้ชอบอ่ะมีอะไรอีกไหมวันนี้ ก็น่าจะประมาณนี้ประมาณนี้ไหมแล้วก็ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงเนาะฉากไหนเห็นอะไรเพิ่มเติมมีอะไรอยากจะชอบแบบไม่ชเล่าเพิ่มอบยังไงใช่ก็มาแซวให้เห็นได้นะจ๊ะหรือว่าใครเห็นใชว่าว่ายน้ำไป่เสร็จแล้วเนี่ยจะตะคริวกินกลางทางก็บอกได้โธนะ เป็นชั้นตะคริวไปกินใหญ่มานะครับคือกสระนั่นคือเหมือนกับสระแบบโอลิฝึกหน่มปิกค่ะ วยซิลหน่วยรบเขาเป็นหน่วยพิเศษไงก็สระเขาก็ต้องออ๋อลังอะไรเงี้ยต้องฝึกคือคิดดูนะอันนั้นว่ายข้ามข้างด้วยนะแล้วไม่ถึงอีกข้างหนึ่งอ่ะตายห่าสระใหญ่มากค่ะเมาออกพร้อมจมยอมตั้งแต่กลางทางแล้วค่ะฉันเหนื่อยแล้วค่ะขอลูกมะพร้าว2 ลูกให้ฉันเกาะด้วยค่ะ เนาะก็เนาะประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วอีพีหน้าเราไปเจอกันในฟัน a ลอีพีที่โรงภาพยนตร์นะจ๊ะทุกคนใช่แล้วจ้าได้จ้าโอเคว่าวันนี้นะครับเรา3 คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันกับอีพีหน้าฟัน a ลอีพีนะครับอ๋อถ้ามีคอนเทนต์พิเศษก็ฝากด้วยนะจ๊ะแล้ววันนี้เราไปแล้วนะครับสวัสดีครัเลยบสวัสครัดีครับบบายบายไม่บอกหรอกคอนเทนต์อะไร